สวัสดีครับผมสกายนะครับ ผมได้วาดทีวีแมนไปแล้วนี่ตัวนี้นี่เรียกว่าห้ามพลาดเลยโดยเด็ดขาดเลยครับ นั่นก็คือบิ๊กทีวีแมนหรือลาร์จทีวีแมนก็ได้ครับ หรือจะเรียกว่าเป็นทีวีแมนขนาดใหญ่นั่นเองเราก็มาเริ่มกันเลยครับเหมือนเดิมครับเราก็ว่าสี่เหลี่ยมนะเป็นกล่องโทรทัศน์นะครับกล่องทีวีแล้วตรงนี้มันจะพิเศษกว่าทีวีตัวอื่นครับเพราะว่ามันเป็นทีวีที่สามารถที่จะเปลี่ยนมุมองศาได้ครับนี่คือฐานมันนะครับเป็นกรอบฐานนี่ลักษณะเหมือนมีทีวีวางไว้บนฐานนะครับฐานก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับข้างๆแบบนี้แล้วนี่คือจอทีวีนะครับนี่ทีวีก็ยังเช่นเคยนะเป็นทีวีรุ่นเก่านะครับแต่ที่พิเศษกว่าคือมันมีฐานตั้งนะครับนี่ประมาณนี้เลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับนี่ประมาณนี้ปุ่มเปิดปิดปุ่มกดโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับจอเก่านะครับก็จะเป็นจอโค้งๆหน่อยครับเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงมากนักนะครับจะเป็นจอโค้งๆนี่สวยงามครับจอรุ่นใหม่มันจะเป็นจอแบนนะครับแต่จอรุ่นเก่ามันจะเป็นจอโค้งนูนนะครับแล้วตรงนี้ก็พิเศษครับมันเป็นโทรทัศน์มันเป็นทีวีที่สามารถเปลี่ยนมุมองศาได้นะครับมันจะเป็นที่ตั้งขาตั้งอย่างนี้เลยนี่ครับมันจะล่างมาเป็นอย่างนี้เป็นขาตั้งแบบพับหมุนไปหมุนมาได้นะครับนี่แล้วก็คอมันก็จะประมาณนี้เลยโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับ ไม่รู้มันตั้งได้ยังไงครับมีเส้นเดียวอย่างนี้ ต่อไปนี่คืออนาโตมีครับอนาโตมีอนาถาครับก็ล่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้เลยครับนี่กางเกงในนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ขาท่อนบนท่อนล่างแล้วก็เท้านะครับนี่ผมก็จะวาดง่ายๆชุยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่มันจะได้ดูอลังการดูขลังนะครับเป็นท่าที่แบบกำลังจะออกมาเป็นแบบท่าทางดุร้ายนะครับนี่เพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับการเดินทางการเวลาเดินท่าเดินอะไรมันจะดูแบบให้มันทรงพลังหน่อยนะครับพอเราร่างอนาโตมีได้แล้วเราก็ทำการเติมรายละเอียดแค่นั้นเองครับรายละเอียดก็ไม่ค่อยต่างจากทีวีแมนนะเพราะว่ามันก็เป็นใส่ชุดสูทนะแบบเดียวกันเลยแล้วก็มีเนคไทนี่มีปกคอเสื้อแล้วก็เนคไทแบบนี้นับง่ายๆจากนั้นเราก็เติมปกครับปกสูทไปฟื้นแบบนี้เลยนี่พวกนี้ก็จะแต่งตัวแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับดูไปดูมานี่ผมก็นึกถึงเชนซอแมนเลยนะครับ เป็นเหมือนเป็นหน่วยปราบปีศาจเลยแต่นี่เป็นหน่วยปราบหัวส้วมนะครับ ปราบเชื้อโรคนะครับที่มาจากโถส้วมมาจากชักโครกอะไรประมาณนี้นี่คือมือครับนี่เติมไปครับก็ดูอนาโตมีคร่าวๆมันดูมั่วๆครับเราค่อยๆมาเติมรายละเอียดอีกทีนึงนะครับนี่ประมาณนี้เลยแค่นี้เราก็ได้มือละพอเรามีโครงเราก็สามารถเติมอะไรได้กะระยะอะไรได้ง่ายขึ้นนะแบบนี้เลยนี่เนี่ยผมก็ล่างเกินมาจากโครงหน่อยๆนึงก็ได้นะแบบนี้เลยแต่ว่าอยู่ในระยะเดียวกับที่เรากะเอาไว้นะครับนี่นิ้วชี้ประมาณนี้ท่านี้ก็จะได้เป็นท่าที่เกรงขามดุดันเหมือนสัตว์ร้ายนะครับ ไอ้พวกหัวส้วมจะได้กวาดกลัวนะครับนี่แล้วก็เติมเม็ดกระดุมไปครับผมขอเป็นเม็ดกระดุมแบบนี้แล้วกันขี้เกียจวาดเยอะนะครับ โอเคแล้วก็ขายาวครับวาดเป็นกางเกงขายาวประมาณนี้นี่เราอาจจะวาดไม่ตรงเส้นสเก็ตก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับบางทีเราล่างสเก็ตไปเราสเก็ตอนาโตมีมั่วนะครับก็เลยต้องมาสเก็ตใหม่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ไม่มีอะไรยึดติดนะครับนี่คือรองเท้าบูทประมาณนี้เลยรองเท้าบูทรองเท้าหนังครับรองเท้าอะไรไม่รู้ใส่ไปครับนี่ก็ขาอีกข้างหนึ่งประมาณนี้มันมองในมุมตรงนับแบบนี้เลยโอเคสิ่งที่ทำให้ลาร์จทีวีแมนเนี่ยพิเศษกว่าชาวบ้านก็คือนี่เลยครับนี่มันจะมีจอทีวีครับ นี่โผล่มาเป็นออปชั่นเลยของผมนี่ก็ดูเหมือนกับเป็นฟันเนลเลยนะครับอย่างเท่นี่ก็เป็นจอรุ่นโบราณนะครับที่สำคัญมันไม่ได้มาจอเดียวนะมันมาถึง4จอเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญเวลาเราวาดทีวีเนี่ย
เราก็อย่านึกภาพว่าเราจะวาดทีวีนะครับเวลาเรานึกเนี่ยให้เราจินตนาการถึงทรงเลขาคณิตแบบง่ายๆครับนั่นก็คือเวลาเราวาดทีวีเนี่ยเราอย่าไปนึกว่าเราจะวาดทีวีนะครับให้เรานึกว่าเรากำลังวาดสี่เหลี่ยมนะครับวาดกล่องอะไรประมาณนี้นะครับมันจะง่ายนะครับถ้าเราไปจินตนาการถึงทีวีเนี่ยเราจะนึกภาพไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเรานึกภาพเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้เราง่ายนะครับพอเรานึกภาพทรงสี่เหลี่ยมทรงกล่องทรงมุมอะไรเหลี่ยมๆอะไรพวกนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะวาดโครงได้ง่ายหลังจากนั้นเราค่อยคิดรายละเอียดของทีวีใส่เข้าไปนะครับนี่คือหลักคิดในการวาดรูปนะครับมันจะทำให้เราวาดรูปได้ง่ายนะครับและจินตนาการกว้างไกลนั่นเองนี่ครับนี่ก็คือจอทีวีแบบจอเก่าเลยนะครับนี่เติมไปผมก็ทำให้มันคล้ายๆกันให้หมดเลยนะครับมีปุ่มกดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นฐานตั้งนะครับปึ๊บไปนี่เวลาเราวาดเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องใช้จินตนาการให้มากๆนะครับมันจะทำให้เราวาดได้ง่ายและรวดเร็วนี่ครับตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะครับขีดๆแล้วนี่ก็มีเส้นยืดออกมานะครับนี่ติดกับตัวด้านหลังนะครับให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นหนวดปลาหมึกเลยนะครับ หรือจะเป็นฟันแนลแบบที่เห็นในกันดั้มก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือไอ้พวกนี้นี่มันสามารถปล่อยแสงสีฟ้าได้โอ้โหแบบเต็มเหนียวเลยนะเพราะว่ามันมีถึง4จอรวมหัวตัวเองก็5เลยนะครับ5เท่าเลยนะครับโหสุดยอดมาก แต่ในเรื่องนี้คือแบบเจอแว่นออฟตัสทีเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับกับสำหรับลาทีวีแมน ไปไม่เป็นเลยนะครับถ้าเจอแว่นออฟตัสเนี่ย ไอหัวซั่วมันก็ดันบังเอิญมันมีแว่นไปสั่งตัดแว่นมาด้วยโอ้โหผมเห็นแล้วฮาเลยโอเคนี่ครับประมาณนี้โอ้ผมเสียดายนะอุตส่าห์ดีไซน์มาโคตรเท่นะครับแต่ว่ามีบทได้แป๊บเดียวนะครับ นี่ตอนหลังนี่แทนที่จะฉายแสงสีฟ้านี่ต้องไปฉายแสงเลเซอร์แทนแล้วนะครับเพราะว่ามันแค่ใส่แว่นเท่านั้นแหละก็จบเลยครับสำหรับท่าไม้ตายนี่ประมาณนี้ครับทีวีผมอาจจะลากไม่ตรงก็อย่าไปสนใจนะเพราะว่าผมไม่มีไม้บรรทัดนะครับ เวลาเพื่อนๆจะลากเส้นแนวนอนแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับถ้าจะลากให้ตรงก็พยายามหมุนกระดาษก่อนนะครับมาตรงเป็นด้านที่เราถนัดนะครับแล้วลากจากบนลงล่างนะครับถ้าลากจากซ้ายไปขวาเหมือนที่ผมลากเนี่ยมันจะเบี้ยวอย่างที่เห็นเลยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับโคตรอลังการนะครับน่าเกรงขามจริงผมดันลืมนะครับลืมว่าหน้าตาอันดุร้ายนะครับอันเกลี้ยวกล่อมของลาดทีวีแมนนะครับนี่ผมก็เติมแล้วจุดนี่โอ้โหหน้าตาดุร้ายโคตรครับโอ้โหไม่อยากจะเซดเลยครับหูสยองสุดๆใช้แสงสีฟ้าเซเลเรียนบลูให้ลาดทีวีแมนก่อนเลยเน็กไทสวยด้วยไวโอเลตนี่คือแสงอาทิตย์ที่ฉายแสงขาวอย่างเข้มข้นฉะนั้นเราก็ต้องเว้นไฮไลท์ขาวทั่วตัวเพื่อประหยัดสีแต่ก็เว้นแสงขาวนิดเดียวก็พอเดี๋ยวจะไม่เนียนคนดูไม่เชื่อว่านี่คือแสงขาวดังนั้นภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้คือการเว้นแสงขาวที่โคตรเนียนแถ555แล้วระบายวอร์มเกรองพื้นให้ทั่วพ่นเฉดสีมอสกรีนทับอีกชั้นให้สมูทปิดท้ายลงดำให้ดูอลังการบอกเลยโคตรทรงพลัง